วิถีสู่ความสำเร็จปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในชีวิตปัจจัยนั้นคืออะไรผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือวิถีสู่ความสำเร็จของคุณหลิวย่งเซิงอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก่อนอื่นผมมีอยู่1คำถามครับหากผมพูดถึงเรื่องของความสำเร็จอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างชีวิตสู่ความสำเร็จนั้นในเอพิโซดนี้เราจะมาหาคำตอบผ่านหนังสือวิถีสู่ความสำเร็จครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับเรามาอยู่กับหนังสือวิถีสู่ความสำเร็จครับหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณหลิวย่งเซิงผู้เขียนหนังสือศิลปะแห่งการถ่อมตนผมเคยได้ทำพอดแคสต์ของหนังสือผู้เขียนท่านนี้ไปคุณผู้ฟังหลายคนชอบเกี่ยวกับความถ่อมตัวมากดังนั้นผมจึงว่าเป็นโอกาสดีที่คุณหลิวย่งเซิงได้พูดถึงวิถีสู่ความสำเร็จครับดังนั้นในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จโดยเฉพาะเลยหนังสือเล่มนี้ครับมาจากฝั่งประเทศจีนด้วยความที่ประเทศของเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างเก่าแก่ปรัชญาของเขาก็จะมีอายุที่ค่อนข้างยาวนานแล้วหลายปรัชญาครับยังสามารถนำมาปรับใช้ได้จนถึงทุกวันนี้แม้แต่เรื่องของความสำเร็จผมว่านี่เป็นเสน่ห์ของฝั่งจีนครับเรามาดูกันว่าหากพูดถึงวิถีสู่ความสำเร็จคุณหลิวย่งเซิงเขาได้เขียนคำนำอะไรไว้ในหนังสือเล่มนี้สิ่งแรกที่ผู้เขียนบอกก็คือมนุษย์ครับมนุษย์คือสัตว์สังคมที่ทำตามนิสัยของตัวเองผมว่าตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตามนิสัยของตัวเองไม่ว่านิสัยนั้นจะเป็นนิสัยที่ดีหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกมันก็จะกลายเป็นนิสัยและนิสัยเมื่อเราทำไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นโชคชะตาไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่นิสัยของเราจะอยู่ในทุกมิติและมีอิทธิพลต่อทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการสำรวจนะครับ90% ของกิจกรรมประจำวันที่มนุษย์ทำเป็นไปตามลักษณะของเราพูดง่ายๆก็คือ 90% ในสิ่งที่เราทำเรามักจะทำโดยที่เราไม่รู้ตัวครับซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้า 90% ที่ชื่อว่านิสัยนั่นแหละลักษณะนิสัยที่ดีจะนำผลลัพธ์ที่ดีมาสู่ชีวิตใช่ไหมครับส่วนลักษณะนิสัยที่ไม่ดีก็จะนำผลลัพธ์ที่ไม่ดีมาสู่ชีวิตเราเช่นกันผมก็อยากถามคุณผู้ฟังก่อนว่าคุณผู้ฟังอยากมีนิสัยที่ประสบความสำเร็จหรือมีนิสัยที่ชีวิตไม่ก้าวหน้าชีวิตอยู่ที่เดิมคุณผู้ฟังอยากมีนิสัยแบบไหนแล้วในตอนนี้ท่านได้ฝึกนิสัยของตัวเองแล้วหรือยังเหตุผลแรกที่คุณหลิวย่งเซิงเขาได้พูดถึงนิสัยก่อนเพราะว่านี่เป็นแฟกเตอร์หรือตัวแปรที่สำคัญมากที่มีอิทธิพลกับทุกมิติในชีวิตแม้แต่เรื่องของความสำเร็จหนังสือของคุณหลิวย่งเซิงที่ได้เขียนมานะครับหนังสือเล่มนี้มีอยู่3บทผมจะเอาหัวข้อที่สำคัญที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตและเมื่อท่านประสบความสำเร็จนั่นก็คือความสำเร็จของพวกเราด้วยนั่นคือเหตุผลที่พวกเราสร้างช่องนี้ขึ้นมาครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านอยากเข้าถึงความรู้ที่ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตนั่นคือ why ของพวกเราครับส่วนที่1ที่ผมจะพูดถึงคุณผู้ฟังเรามาลองทายกันหากพูดถึงเรื่องความสำเร็จคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งแรกที่คุณหลิวย่งเซิงพูดถึงคืออะไรเป้าหมายครับหนังสือเล่มนี้พูดถึงเป้าหมายและหนังสือหลายๆเล่มที่พูดถึงความสำเร็จไม่มีเล่มไหนไม่พูดถึงเรื่องของวิชั่นหรือการตั้งเป้าหมายการมีวิสัยทัศน์ในชีวิตนี่เป็นส่วนที่สำคัญมากเรามาวิเคราะห์กันอีกครั้งผ่านหนังสือเล่มนี้หัวข้อที่1ครับจงตั้งเป้าหมายชีวิตคนเราเหมือนกับการหัดเดินหากคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณอาจจะไม่พยายามลุกขึ้นมาเดินด้วยซ้ำผมมีเรื่องเล่าหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้แล้วมันสะท้อนชีวิตจริงได้ค่อนข้างชัดเจนเรามาฟังกันในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับมีเพื่อนคู่หนึ่งพวกเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่และอยากจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในอนาคตหลายปีต่อมาครับตอนที่พวกเขาได้พบกันอีกครั้งในงานปาร์ตี้เพื่อนคนที่1ครับชื่อว่านายเอนายเอได้เป็นผู้จัดการของบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งมีเงินเดือนสูงมีรถราคาแพงขับและได้เป็นเพื่อนกับคนดังมากมายส่วนนายบีครับเป็นเพียงแค่ผู้อำนวยการของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็กและก็มักจะถูกผู้อื่นต่อว่าอยู่ตลอดเวลาทั้งนายเอและนายบีมีเป้าหมายทั้งคู่ครับแต่มันมีความแตกต่างอยู่จุดหนึ่งเรามาดูตรงนี้ในตอนนั้นคุณบีก็ไปถามคุณเอว่าที่ผ่านมาหลายปีเราก็พยายามตั้งใจทำงานเพื่อความฝันของตัวเองนะเปลี่ยนงานมาแล้วก็หลายครั้งที่เปลี่ยนงานเพราะคิดว่าตัวเองจะได้งานที่ดีกว่าแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้นายช่วยแนะนำเราหน่อยนายเอก็ตอบนายบีไปว่าเพื่อนเราขอถามอะไรหน่อย
นายมีเป้าหมายคาดหวังว่าตัวเองจะเป็นอย่างไรในบริษัทที่ทำงานอยู่คุณบีก็ตอบว่าเราอยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นถ้าได้เป็นเจ้าคนนายคนได้ก็ดีที่สุดคุณผู้ฟังครับนี่คือเป้าหมายของนายบีผมจะย้ำอีกครั้งนายบีมีเป้าหมายว่าอยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นถ้าได้เป็นเจ้าคนนายคนก็จะดียิ่งขึ้นคุณเอตอบอย่างนี้ครับนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้นายไม่ประสบความสำเร็จเท่าเรานายยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอครับด้วยความที่ในบีอยากจะมีแค่ตำแหน่งการงานที่สูงขึ้นมันเป็นเป้าหมายที่คลุมเครือมากๆครับมันทำให้คุณบีเนี่ยเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์คุณเอตอนที่ทำงานในบริษัทตอนที่เป็นพนักงานใหม่เขาตั้งเป้าหมายแบบนี้ครับเขาตั้งเป้าหมายว่าภายในเวลา2 ปีฉันจะเป็นผู้จัดการให้ได้แล้วฉันก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่จนในที่สุดฉันก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองเป็นจริงในเวลาต่อมานายจะต้องรู้ว่าตัวเองจะมีเป้าหมายแบบไหนที่มันชัดเจนและอย่าหยุดอยู่ที่เดิมอย่าตั้งเป้าหมายเพียงแค่เติบโตมากขึ้นอย่าตั้งเป้าหมายเพียงแค่จะได้เป็นหัวหน้าคนมันเป็นเป้าหมายที่ง่ายๆมันไม่ใช่เป้าหมายที่ชัดเจนเลยแล้วนายก็จะไม่อยากทำผมว่าเรื่องนี้สะท้อนความชัดเจนในการตั้งเป้าหมายได้ดีมากครับคุณผู้ฟังคนส่วนใหญ่มีเป้าหมายผมเชื่อว่าหลายท่านมีเป้าหมายแต่ทีนี้ถ้าหากผมให้พวกเขาเขียนเป้าหมายออกมาเป้าหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีเงินมากขึ้นอาจจะมีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่คลุมเครือและเป็นเป้าหมายที่ใครๆก็ตั้งได้ครับถ้าคุณอยากจะตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับชีวิตความสำเร็จของตัวเองจริงๆคุณต้องเพิ่มความชัดเจนให้กับเป้าหมายถ้ามีเดดไลน์ได้แนวโน้มการประสบความสำเร็จมันจะสูงขึ้นครับจงตั้งเดดไลน์จงเจาะจงกับเป้าหมายของท่านสมมุติคุณผู้ฟังเป็นพนักงานขายคุณผู้ฟังควรจะมีเป้าหมายว่าทำอย่างไรคุณถึงจะเป็นพนักงานขายโปรดักต์ตัวนี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคุณจะดึงคุณค่าของโปรดักต์ตัวนี้ให้คนอื่นได้รับรู้ได้อย่างไรเพียงเท่านี้ท่านก็แตกต่างจากคนอื่นแล้วครับทีนี้ผมมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ฟังรู้จักคุณฟอร์ธแซดริกไหมครับคุณฟอร์ธแซดริกครับเป็นผู้หญิงคนแรกที่สามารถว่ายน้ำข้ามช่องแคบของประเทศอังกฤษสำเร็จตอนที่เธอกำลังว่ายน้ำครับซึ่งในการทำสถิติครั้งหนึ่งคุณฟอร์ดครับเลิกและยอมแพ้กลางคันครับสิ่งที่เขาให้เหตุผลมามันเป็นแบบนี้ตอนที่เธอพยายามทำตามเป้าหมายครั้งแรกวันนั้นเป็นวันที่มีหมอกปกคลุมและน้ำทะเลเย็นมากคุณฟอร์ดในช่วงแรกที่เขาว่ายเขาก็ไม่ยอมแพ้แม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจแต่ในตอนนั้นครับตอนที่คุณฟอร์ดว่ายน้ำใกล้ฝั่งแล้วมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในครั้งนั้นเธอเลือกที่จะล้มเลิกภารกิจคุณฟอร์ดตัดสินใจที่จะล้มเลิกการว่ายน้ำเธอขอขึ้นเรือเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้วในตอนนั้นทุกคนต่างตกใจครับเพราะว่าอีกแค่ครึ่งไมล์เท่านั้นคุณฟอร์ดก็จะว่ายถึงฝั่งแล้วแต่เธอยังตัดสินใจแบบเดิมก็คือขอขึ้นเรือแล้วก็ขอจบภารกิจสุดท้ายภารกิจในครั้งนั้นก็ล้มเหลวครับสิ่งที่คุณฟอร์ดให้เหตุผลมาก็คือเธอมองไม่เห็นฝั่งครับในตอนนั้นด้วยความที่หมอกปกคลุมหนามากเธอบอกว่าความเหน็ดเหนื่อยและความหนาวมันไม่ได้ทำให้เธอท้อหรือมันไม่ได้ทำให้เธอกลัวเลยแต่สิ่งที่ทำให้เธอกลัวมากที่สุดก็คือเธอมองไม่เห็นเป้าหมายเพราะหมอกมันปกคลุมชายฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเธอมองไม่เห็นอะไรเลยในช่วงระหว่างที่ว่ายน้ำอยู่นี่คือเหตุผลครับถ้าคุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นเป้าหมายคุณจะกลัวคุณจะล้มเลิกนี่คือบทเรียนที่ผมได้จากเรื่องราวนี้ครับซึ่งหลังจากนั้นคุณฟอร์ดก็พยายามทำภารกิจครั้งนี้อีกครั้งคราวนี้เธอทำสำเร็จครับและได้สร้างสถิติใหม่เรื่องราวนี้คุณหลิวย่งเซิงเขาได้เขียนว่าเราได้เห็นแล้วว่าเป้าหมายนั้นมีความสำคัญขนาดไหนถ้าเรามองไม่เห็นเป้าหมายเราก็จะไม่มีพลังขับเคลื่อนที่ดีถ้าคุณสูญเสียทิศทางและสงสัยในตัวเองคุณก็จะพ่ายแพ้จงมีเป้าหมายจงชัดเจนกับสิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งแรกที่เราควรจะทำครับตรงนี้ครับคุณหลิวย่งเซิงก็ได้ให้ how to มาว่าถ้าหากเราอยากจะตั้งเป้าหมายเราควรจะเริ่มต้นอย่างไรอย่างแรกก็คือทบทวนตัวเองครับทุ่มเทเวลาให้กับการคิดวิเคราะห์คุณคาดหวังอะไรจากอาชีพการงานที่คุณกำลังทำอยู่รายได้ที่คุณต้องการอยู่ในระดับไหนมองโลกในเชิงบวกและคิดหาคำตอบของคำถามนี้อย่างลึกซึ้งอะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขและตื่นเต้นครับผมจะเอาวงกลม3วงที่ผมพูดค่อนข้างบ่อยในการตั้งเป้าหมายมาให้คุณผู้ฟังหากเราหาวงกลมทั้ง3วงนี้เจอเราจะรู้ว่าใน1วันกิจวัตรอะไรจะกลายเป็นกิจวัตรที่สำคัญที่สุดมันอยู่ใน3วงกลมนี้ครับวงกลมวงที่1
อะไรคือสิ่งที่ท่านทำได้ดีหรือเป็นสิ่งที่ท่านพยายามเรียนรู้ที่จะทำให้ดีขึ้นได้คุณผู้ฟังหาวงนี้เจอไหมครับอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีวงกลมวงที่2สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณมีแพชชั่นทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับมันคือความหลงใหลครับนี่คือวงกลมที่2ที่คุณต้องหาให้เจอแล้ววงที่3เจ้าสิ่งที่คุณมีแพชชั่นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีมันสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณทั้งในตอนนี้หรืออนาคตได้หรือไม่มันสามารถเปลี่ยนเป็นงานได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับพูดง่ายๆถ้าหากคุณผู้ฟังหาวงกลมทั้ง3วงนี้เจอคุณจะรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณควรจะเอาไปทำในช่วงเวลาที่สำคัญคืออะไรมันคือ3วงกลมวงนี้ครับหาให้เจอครับและนั่นจะเป็นเป้าหมายของท่านขั้นที่2ก็คือเขียนเป้าหมายด้วยคำพูดเชิงบวกลงไปในกระดาษจัดตารางเวลาเพื่อให้แน่ใจว่าจะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จได้ผมว่าวิธีหนึ่งที่โกงที่สุดในการทำเป้าหมายก็คือเขียนเดดไลน์ลงไปครับถ้าคุณไม่มีเดดไลน์เราก็จะ procrastination หรือผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งครับนั่นเป็นธรรมชาติของเราดังนั้นจงตั้งเดดไลน์เสมอเขียนเดดไลน์หลอกหรือเดดไลน์จริงก็ได้แต่ต้องมีเดดไลน์ครับขั้นที่3ก็คือทบทวนเป้าหมายของท่านอย่างสม่ำเสมอถ้าหากเป็นกิจวัตรของผมก็คือผมจะทบทวนก่อนนอนแล้วก็หลังออกกำลังกายตอนเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้กลับมาทบทวนกับตัวเองคุณผู้ฟังสามารถลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูได้เชื่อเถอะครับช่วงเวลาที่เราทบทวนเป้าหมายมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่โลกภายในของเราจิตใจของเรารับรู้แล้วว่าเราไม่ใช่เรือที่หลงทางเราคือเรือที่มีทิศทางและเรากำลังจะไปทางนั้นมันคือการเตือนจิตใต้สำนึกตัวเองครับผมได้พูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายไปแล้วส่วนถ้าหากเป็นเป้าหมายทั่วไปคุณผู้ฟังก็สามารถเขียนลงไปในกระดาษได้เลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเป้าหมายในชีวิตไม่ควรมีเยอะเกินไปครับเพราะคุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีเป้าหมายไหนสำคัญเลยผมให้ท่านเขียนมาแค่ 3-5 เป้าหมายเท่านั้นและขอให้เป้าหมายเหล่านั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวเข็มทิศชีวิตในหัวข้อที่2ที่ผมจะมาพูดถึงเรายังอยู่ในบทที่1อยู่นะครับในหัวข้อที่2ก็คือการหาสิ่งสำคัญแล้วก็ลงมือทำในข้อแรกผมพูดถึงการตั้งเป้าหมายเราจะวางเรื่องนั้นไว้ก่อนในส่วนที่2ก็คือการใช้เวลาในแต่ละวันครับเหตุผลที่คุณหลิวย่งเซิงเน้นย้ำเรื่องนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้ชีวิตเราไม่ไปไหนเป็นเพราะว่าใน1วันเราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำแต่เรื่องที่มันเร่งด่วนครับเช่นอะไรเรื่องที่มันเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญอาจจะเป็นเช็คอีเมลซึ่งหลายอีเมลก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ตอบแชทซึ่งบางแชทก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานด้วยซ้ำหรือเจอ notification ที่มันน่าสนใจบางคนก็ถ่ายโซเชียลมีเดียผมเชื่อว่าหลายคนจะเป็นแบบนี้เวลาเราจะไปทำงานในโทรศัพท์ทำไปทำมาอยู่ดีๆเราเข้าไปเล่นโซเชียลมีเดียเฉยเลยนั่นกลายเป็นว่าเราหลงไปกับความรู้สึกเร่งด่วนว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจก็เลยเข้าไปดูหน่อยแล้วมันก็ไหลนี่คือเหตุผลที่เวลาของเราสูญเสียไปเรื่อยๆจึงไม่แปลกครับหากคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าไม่สามารถบริหารเวลาของตัวเองได้คุณหลิวย่งเซิงจึงบอกว่าคุณต้องรู้ว่าสิ่งสำคัญใน1วันที่คุณจะทำคืออะไรและสิ่งสำคัญเหล่านั้นต้องมาเป็นอันดับแรกครับในชีวิตของเรามีสิ่งสำคัญและสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าฉะนั้นแล้วเราไม่ควรทุ่มเทความสนใจไปกับสิ่งที่ดูเหมือนจะเร่งด่วนครับเราควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันสำคัญจริงๆเพราะเมื่อคุณเสียเวลาไปกับสิ่งเล็กน้อยมันจะทำให้คุณสูญเสียสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมคุณอาจจะแค่ยิ้มและปล่อยผ่านมันไปแต่มันจะทำให้คุณเสียเวลามากกว่าเดิมคุณจะต้องมีเวลาและกำลังในการแก้ไขปัญหาสิ่งที่สำคัญเท่านั้นอย่าปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยมารบกวนคุณเด็ดขาดเพราะไม่มีใครอยากเสียเวลาชีวิตอันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ของผมเองมาให้คุณผู้ฟังก็คือในทุกวันนี้ผมจะทำงานโดยที่ไม่ให้มีอะไรมาดึงดูดความสนใจเลยโทรศัพท์ครับอย่างแรกคือผมปิดโทรศัพท์ในช่วงพรามไทม์ของผมเนี่ยก็คือช่วง 9 โมงถึง 11 โมงโทรศัพท์ผมจะถูกปิดไว้เลยครับซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมเตือนตัวเองค่อนข้างบ่อยถามว่ามีบางวันที่เผลอลืมปิดโทรศัพท์หรือเปล่ามีครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณผู้ฟังจะต้องจัดงานที่สำคัญไปทำในช่วงเวลาพรามไทม์และช่วงเวลานั้นไม่ควรมีอะไรมาดึงดูดความสนใจของท่านเด็ดขาดแม้แต่คนรอบตัวก็ตามถ้าเป็นไปได้นะครับและถ้าหากทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถบริหารเวลาหรือพลังงานของตัวเองได้ลองถามตัวเองดูก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่าหรือแค่คุณรู้สึกว่ามันเร่งด่วนคุณก็เลยเลือกที่จะทำถ้าคุณตอบคำถามนี้กับตัวเองได้คุณจะรู้เองว่าคุณใช้เวลาไปในทิศทางไหนครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทที่2ของหนังสือวิถีสู่ความสำเร็จ
ลักษณะนิสัยที่จะทำให้คุณได้รับการเลื่อนขั้นในที่ทำงานครับในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยเฉพาะเลยในหัวข้อแรกที่คุณหลิวย่งเซิงพูดถึงเรื่องการทำงานก็คือนั่งด้านหน้าเวลาประชุมครับเพราะอะไรเขาบอกว่าเวลามีประชุมเรื่องงานการนั่งด้านหน้าเป็นลักษณะนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งการนั่งด้านหน้าจะทำให้คุณได้รับข้อมูลอย่างชัดเจนและจะไม่เผลอทำผิดพลาดในเวลางานนอกจากนี้ครับมันยังช่วยคนอื่นมีความประทับใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นผมว่าการนั่งหน้าในห้องประชุมเป็นอะไรที่ท้าทายมากสำหรับคนไทยด้วยนะครับเพราะว่าเราชอบนั่งหลังห้องกันแต่เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนี่แหละครับเราถึงควรเรียนรู้ที่จะทำลองเริ่มต้นนั่งด้านหน้าเวลาประชุมคุณจะได้ความรู้มากขึ้นคุณจะโฟกัสมากขึ้นเพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะถูกถามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และที่สำคัญก็คือหากการประชุมนั้นมีเจ้านายนั่งอยู่ข้างหน้าเจ้านายจะจำหน้าคุณได้ครับตามสัญชาตญาณของมนุษย์ก็คือยิ่งเราเห็นหน้าใครบ่อยๆเราจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราไว้ใจเขามากขึ้นและถ้าคุณผู้ฟังนั่งด้านหน้าเวลาประชุมเจ้านายก็จะไว้ใจคุณมากขึ้นยิ่งเขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆคุณจะได้รับโอกาสมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับอันนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมก็คือทุกๆครั้งที่ผมไปบรรยายแน่นอนเวลาผมเจอคนนั่งด้านหน้าบ่อยๆเนี่ยผมจะรู้สึกสนิทกับเขามากขึ้นผมจะรู้สึกว่าเขาใส่ใจกับสิ่งที่ผมพูดแล้วผมก็จะมีความรู้สึกกับคนที่มานั่งด้านหน้ามากกว่าคนที่อยู่ด้านหลังอันนี้เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองดังนั้นครับในหัวข้อแรกครับในห้องประชุมท่านต้องนั่งด้านหน้าเสมออย่าทำตามคนส่วนใหญ่ที่นั่งด้านหลังในห้องประชุมคุณจะต้องไปถึงก่อนเวลามันผลักดันตัวเองเมื่อคุณไปถึงก่อนเวลาที่นั่งทุกที่จะยังคงว่างอยู่ซึ่งท่านสามารถเลือกที่นั่งได้ตามสะดวกข้อที่3ก็คือให้คุณคิดว่าการประชุมก็คือการฝึกฝนตัวเองอย่างหนึ่งคุณต้องตั้งใจฟังมีคนจำนวนมากที่ไม่ชอบนั่งด้านหน้าเพราะเบื่อพวกเขามีทัศนคติที่แย่ต่อการทำงานซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงชอบไปนั่งด้านหลังห้องในหัวข้อต่อไปในเรื่องของการทำงานก็คือคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ได้และต้องให้ดีด้วยครับในการทำงานครับปัญหาที่แก้ได้ยากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของคนเพราะการทำงานร่วมกับผู้อื่นหลายคนอาจจะไม่ได้มีเซนส์ความเป็นมนุษย์เท่าที่ควรมันก็เลยกลายเป็นปัญหาส่วนปัญหาเรื่องของคนนี่เป็นอะไรที่แก้ได้ยากที่สุดแหละครับในองค์กรคุณหลิวย่งเซิงเขาบอกว่าทุกวันนี้ในสังคมของเราได้ใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงสไตล์การทำงานไปมหาศาลแต่เราต่างก็รู้ว่าเรามีความรู้ที่จำกัดดังนั้นเราจึงต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อที่จะทำให้ผลงานออกมามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอันนี้หากให้ผมพูดสั้นๆก็คือทุกคนครับไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามคุณต้องมีความเป็นผู้นำเพราะยิ่งคุณมีความเป็นผู้นำคุณจะมีเอมพาธีกับผู้อื่นคุณจะมีความสามารถในการโคออเปเรตหรือทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเพราะท้ายที่สุดแล้วการประสบความสำเร็จที่มันใหญ่ๆเราไม่สามารถทำคนเดียวได้เลยคุณจะต้องพึ่งพาทีมคุณจะต้องพึ่งพาความสามารถของคนอื่นเราทำทุกอย่างคนเดียวไม่ได้ตราบใดก็ตามที่เรายังทำงานในองค์กรและองค์กรก็จะต้องมีคนหลายๆคนเข้ามาอยู่รวมกันทักษะในเรื่องของคนเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตได้ไวที่สุดอาจจะไวกว่าทักษะในเรื่องของงานด้วยซ้ำถ้าคุณมีทักษะของคนคุณจะสามารถยืมความเก่งของคนอื่นมาได้ฉะนั้นจงมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเวลาทำงานร่วมกับผู้อื่นคุณต้องแบ่งปันข้อมูลกับผู้อื่นเพื่อที่จะได้ความรู้ความคิดเห็นของผู้อื่นจงเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดและคุณก็จะได้ใจพวกเขาคุณก็จะได้ความเก่งของพวกเขามาด้วยทีนี้ผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทที่3ครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวลักษณะนิสัยที่จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาในชีวิตได้เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกเลยผมชอบมากหัวข้อนี้ครับเลิกหาข้ออ้างครับในชีวิตประจำวันของเราหรือในชีวิตการทำงานเรามักจะได้ยินข้ออ้างต่างๆวันนี้ไปทำงานสายเพราะรถติดวันนี้ตื่นสายหรือไม่ได้ไปออกกำลังกายวันนี้ทำงานมาหนักแล้วเลยไม่อยากอ่านหนังสือมันมักจะเป็นข้ออ้างเล็กๆน้อยๆที่คนส่วนใหญ่มักจะมีไว้กับตัวเองซึ่งข้ออ้างเหล่านั้นทำให้ชีวิตของเขาเติบโตได้ช้าครับสำหรับการทำงานหรือสำหรับความสำเร็จในชีวิตการหาข้ออ้างมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองครับสำหรับคนทั่วไปมีคนมากมายที่ล้มเหลวเพราะชอบหาข้ออ้างให้กับความผิดพลาดของตัวเองคุณเกรเนอร์ครับชาวอเมริกันเขาได้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณสามารถผูกเชือกรองเท้าด้วยตัวเองได้
ต่อไปคุณก็สามารถขึ้นไปสัมผัสดวงดาวบนอวกาศได้หากคุณเปลี่ยนทัศนคติและพยายามตั้งใจให้มากขึ้นแทนที่คุณจะได้หาข้ออ้างให้กับตัวเองคุณก็จะสามารถบินขึ้นไปบนฟ้าได้อย่ามีข้ออ้างไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรก็ตามจงมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านมาทบทวนชีวิตของตัวเองกันเวลาท่านเจอปัญหาท่านชี้นิ้วไปที่ใครครับหากท่านเป็นคนที่มี winner mindset เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณจะมองก่อนว่าความผิดนั้นเราอาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้คุณจะชี้นิ้วมาที่ตัวเองก่อนคุณจะไม่พยายามโทษคนอื่นคุณจะไม่บ่นคุณจะลองหาทางแก้ปัญหาหรือโอกาสใหม่ๆแต่สำหรับคนที่มี loser mindset ครับเขาจะชี้นิ้วไปที่คนอื่นเขาจะโทษคนอื่นเขาจะโทษระบบเขาจะโทษสิ่งต่างๆยกเว้นโทษตัวเองนี่คือ loser mindset คุณอยากเป็น winner หรือ loser ครับทั้งหมดมันคือทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้ครับบางคนอาจจะเก่งเรื่องการหาข้ออ้างให้กับตัวเองส่วนคนสำเร็จนั้นเขาจะไม่หาข้ออ้างเขาจะไม่สนใจว่าเขามีข้ออ้างอะไรเขาจะสนใจแค่ว่ามีโอกาสหรือเวลาไหนบ้างที่เขาจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเขามีอยู่กฎหนึ่งครับคุณหลิวย่งเซิงเขาได้พูดถึงใน West Point Camp ครับโรงเรียนเตรียมทหารของ USA มีกฎอยู่ว่าเมื่อนักเรียนทุกคนเจอนักเรียนหรือพนักงานที่อาวุโสกว่าก็จะต้องตอบคำถามด้วยคำพูดเหล่านี้ใช่ครับท่านไม่ใช่ครับท่านครับท่านไม่มีข้อแก้ตัวครับครับท่านไม่ทราบครับนอกเหนือจากคำตอบเหล่านี้นักเรียนจะไม่สามารถพูดอะไรได้อีกมันเป็นการฝึกให้นักเรียนไม่หาข้ออ้างครับหลายคนเวลาเจอปัญหาก็โทษคนอื่นก่อนเลยแต่ใน West Point Camp เขาต้องการปลูกฝังให้นักเรียนรับผิดชอบตัวของตัวเองรับผิดชอบทั้งความผิดพลาดและความสำเร็จของตัวเองดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จจะมีความรับผิดชอบเขาจะไม่หาข้ออ้างให้ตัวเองนิสัยประเภทนี้เป็นการผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จมันช่วยให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการไม่หาข้ออ้างจึงเป็นสิ่งแรกที่เราควรมาโฟกัสมันคือการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนั่นเองครับในหัวข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงเผชิญหน้าแก้ปัญหาด้วยทัศนคติเชิงบวกครับหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตเผชิญหน้ากับมันครับคุณผู้เขียนครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราเราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันครับนี่คือทางเดียวและเป็นทางเลือกที่คุณต้องเลือกจึงจะสามารถสร้างโอกาสให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นในชีวิตของเราครับคุณจะโชคดีมากถ้าคุณไม่เคยเจอปัญหาแต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้มีแต่สถานการณ์แย่ๆเท่านั้นที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเวลาที่พระเจ้าปิดประตูบานหนึ่งเขามักจะเปิดประตูอีกบานหนึ่งไว้เสมอคุณไม่สามารถหนีปัญหาได้คุณจะต้องกล้าสู้กับมันเท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จในข้อนี้ผมว่าตรงตัวครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องแก้ปัญหาคุณต้องรับผิดชอบทุกปัญหาในข้อนี้ผมว่าเป็นกฎที่เรียบง่ายครับมันไม่สำคัญเลยว่าเราเป็นใครในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์ในชีวิตของเราความแตกต่างระหว่างมนุษย์คือช่วงเวลาที่เขาเจอปัญหาครับมนุษย์จะใช้ทัศนคติแบบไหนในการแก้ปัญหานั่นคือตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วมันคือทัศนคติในการแก้ปัญหานั่นเองปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเพราะว่ามันเกินความสามารถของเราในตอนนั้นเราถึงมองว่ามันเป็นปัญหาแต่เมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราก็จะมีทางเลือกแค่2ทางครับหนีปัญหากับแก้ปัญหาคุณผู้ฟังเลือกทางไหนครับแต่ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องเลือกทางเลือกที่2เราต้องเลือกที่จะต่อสู้กับปัญหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมีแค่คนที่เลือกต่อสู้เท่านั้นที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นผมจะเน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งก็คือมีแค่ประสบการณ์แย่ๆเท่านั้นที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นได้ทุกปัญหาใดก็ตามที่ฆ่าเราไม่ตายสุดท้ายมันจะทำให้เราเติบโตครับหัวข้อต่อไปก็คือจงใส่ใจในรายละเอียดครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Make Your Bed ได้ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตมันต่อยอดสู่ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเสมอลักษณะนิสัยที่รู้จักใส่ใจในรายละเอียดนั้นมีความสำคัญมากแค่คุณจัดการสิ่งเล็กๆได้ดีคุณก็จะประสบความสำเร็จคุณควรให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกอย่างในการทำงานครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองมีบทเพลงนะครับเป็นบทเพลงชื่อดังในอังกฤษสูญเสียประเทศเพราะเกือกม้า
เสียเกือกม้าทำให้เสียม้าเสียม้าทำให้แพ้สงครามแพ้สงครามทำให้สูญเสียประเทศนี่คือความหมายของบทเพลงที่ผมพูดถึงกษัตริย์เฮนรี่ครับนำกองทัพเข้าโจมตีกษัตริย์ชาลีเตรียมตัวจะสู้จนตายสงครามครั้งนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้ควบคุมประเทศอังกฤษในตอนเช้าครับกษัตริย์ชาลีส่งคนไปเตรียมม้าคนงานมาที่คอกม้าบอกกับแบล็กสมิธหรือคนที่ทำเกือกม้าว่ารีบๆเตรียมเกือกม้าหน่อยกษัตริย์จะขี่ม้าตัวนี้แบล็กสมิธก็เลยตอบไปว่าแต่พวกเรายังไม่พร้อมเลยยังต้องทำเกือกม้าอีกข้างหนึ่งทหารที่ไปก็ตอบกลับไปว่าเรารอไม่ได้แล้วเอาอะไรใส่เข้าไปก็ได้แค่เกือกม้าอันเดียวไม่เป็นผลอะไรหรอกแบล็กสมิธก็เลยทำตามที่ทหารคนนั้นสั่งครับม้าตัวนี้ขาดเกือกม้าไปข้างหนึ่งแค่เกือกม้านะครับแต่ในขณะทำสงครามกษัตริย์ชาลีต่อสู้กับศัตรูครับเกือกม้าข้างหนึ่งหลุดออกไปทำให้เขาตกม้าของเขาวิ่งหนีไปกษัตริย์ชาลีถูกล้อมรอบด้วยศัตรูจับตัวชาลีไปสงครามก็เลยจบครับแค่เกือกม้าเล็กๆทำให้กษัตริย์ชาลีแพ้สงครามครับซึ่งบทเรียนนี้อยู่ในหนังสือของคุณเชคสเปียร์ด้วยเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าม้าคือสาเหตุทำให้สูญเสียประเทศเราได้แต่สงสารวีรบุรุษผู้กล้าหาญแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้เกือกม้าเล็กๆสามารถทำลายประเทศได้มันอาจจะดูเป็นแค่อุบัติเหตุแต่ถ้าท่านไม่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆมันก็อาจทำให้เกิดปัญหาที่ใหญ่ตามมาได้เพียงแค่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคุณก็จะเข้าถึงความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าอย่าดูถูกความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตครับหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือจงพัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ 1% แต่ต้องพัฒนาตัวเองเสมอมันเป็นจุดเล็กน้อยมากครับการพัฒนาตัวเองแค่วันละ 1% แต่ถ้าผ่านไป1 ปีมันก็จะไม่ใช่ตัวเลขแค่ 1% แหละยิ่งคุณเรียนรู้มากขึ้นยิ่งคุณเลือกใช้เวลาในแต่ละวันได้อย่างมีคุณค่ามากขึ้นการเปลี่ยนผ่านนิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรครับในหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะเอามาพูดถึงก็คือไม่ว่าคุณจะมีความฝันอะไรก็ตามลงมือทำทันทีลงมือทำตั้งแต่ตอนที่คุณยังไม่พร้อมครับเหตุผลที่ผู้เขียนเขาได้เขียนหัวข้อนี้ก็คือเขาบอกว่าในชีวิตของเราครับหากเราไปถามเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนเราจะเห็นว่าแทบทุกคนมีเป้าหมายชีวิตแทบทุกคนมีแผนที่วางไว้เพียบเลยครับแต่จะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเป็นนักลงมือทำการที่คนส่วนใหญ่ไม่ลงมือทำมันทำให้เขาสูญเสียโอกาสครับที่จริงแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีการวางแผนที่ดีที่สุดมันก็จะไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้เลยหากเราไม่ลงมือทำครับเราต้องปรับเปลี่ยนในช่วงระหว่างการดำเนินการถ้าคุณไม่ลงมือทำก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแผนของคุณก็จะกลายเป็นแค่แผนและความสำเร็จก็จะเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องพูดถึงเพราะคุณไม่แม้แต่จะลงมือทำหากให้ผมพูดข้อนี้ง่ายๆก็คืออย่ารอให้ตัวเองพร้อมแล้วค่อยลงมือทำครับเพราะวันนั้นมันจะไม่มีทางมาถึงเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่ประสบความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างส่วนใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นจากการที่ท่านลงมือทำในตอนที่ตัวเองไม่พร้อมอาจจะเป็นพาตัวเองไปเรียนรู้ในช่วงเวลาที่ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายจริงๆคืออะไรแต่คุณพาตัวเองไปพัฒนาตัวเองก่อนคุณอาจจะเริ่มต้นสร้างนิสัยที่ดีมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะเริ่มออกกำลังกายโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณออกกำลังกายไปทำไมแต่เมื่อทำไปได้นานมากพอคุณเริ่มเปลี่ยนมันเป็นนิสัยคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์คุณเริ่มอยู่กับนิสัยที่ดีได้นานมากขึ้นมันเริ่มกลายเป็นโชคชะตาและความสำเร็จในท้ายที่สุดมันเกิดจากการลงมือทำในช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่รู้ยังคลุมเครือกับเป้าหมายแต่คุณอยากลงมือทำก่อนนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเป้าหมายของเรามันมีความเสี่ยงถ้าเราทำผิดพลาดขึ้นมาล่ะคุณหลิวย่งเซิงเขาก็ได้บอกไว้ครับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จล้วนแล้วจะต้องมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกอย่างไรถ้าคุณเริ่มต้นก้าวแรกคุณก็สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้แต่ถ้าคุณมัวแต่รอปัญหาก็จะคงอยู่อย่างนั้นไม่ได้รับการแก้ไขผมมีเรื่องเล่าเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเอาให้คุณผู้ฟังเอาไปคิดตามนะครับถ้าใครฟังก่อนนอนก็เป็นนิทานก่อนนอนเลยแล้วกันมีผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าแจ็คมีความฝันที่ต้องการได้ไปเที่ยวทะเลมีวันหนึ่งเขาก็ได้ไปทะเลครับวันนั้นเป็นวันที่มีหมอกหนาและอากาศหนาวเย็นแจ็คคิดว่านี่ไม่ใช่ทะเลที่เขาอยากจะมาเจอมันไม่เห็นจะสนุกและมันก็ดูไม่ค่อยสบายเลยเขารู้สึกผิดหวังครับเขาก็เลยพูดกับลูกเรือว่า
ผมมีความฝันอยากจะมาทะเลนะแต่วันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบทะเลอีกแล้วโชคดีที่ผมไม่ได้เป็นลูกเรือถ้าอย่างนั้นผมคงรู้สึกแย่กว่านี้แน่ๆถ้าผมจะต้องอยู่บนทะเลนานเป็นวันเป็นคืนตอนที่แจ็คพูดอย่างนั้นออกไปครับลูกเรือคนหนึ่งก็ทำงานมีความสุขอยู่แถวนั้นแจ็คก็เดินไปถามลูกเรือว่าคุณทำงานที่ทะเลเนี่ยคุณรักทะเลขนาดนั้นเลยเหรออากาศวันนี้มีทั้งหมอกทั้งหนาและหนาวเย็นลูกเรือก็เลยตอบไปว่าที่ทะเลมันก็มีหมอกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่มันก็สวยดีนี่พวกเรารักทะเลไม่ว่าอากาศมันจะเป็นอย่างไรคุณแจ็คก็ถามต่อทำงานเป็นลูกเรือมันอันตรายหรือเปล่าลูกเรือก็เลยตอบไปว่าหากเรารักงานที่ทำก็ดูแล้วมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครอบครัวของพวกเราก็รักทะเลทีนี้ครับแจ็คก็เลยถามไปว่าถ้าอย่างนั้นคุณพ่อของคุณอยู่ที่ไหนลูกเรือตอบว่าอ๋อพ่อของผมเสียชีวิตในทะเลครับแล้วพี่ชายของคุณล่ะถูกจระเข้กินที่แม่น้ำในอินเดียแจ็คตกใจแล้วก็เลยบอกไปว่าทะเลมันอันตรายจริงๆนะถ้าผมเป็นคุณผมจะไม่เข้าใกล้ทะเลเลยลูกเรือก็ถามแจ็คต่อว่าถ้าอย่างนั้นคุณบอกผมหน่อยสิว่าพ่อของคุณเสียชีวิตที่ไหนแจ็คเลยตอบไปว่าพ่อของผมเสียชีวิตบนเตียงนอนของเขาอ้าวแล้วคุณปู่ของท่านล่ะก็เสียชีวิตบนเตียงนอนของเขาเหมือนกันลูกเรือก็เลยสะท้อนกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าผมเป็นคุณผมก็จะไม่ขึ้นเตียงนอนอีกเลยเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟังคนเรามักจะพูดว่าถ้านอนอยู่บนเตียงนอนก็คงจะปลอดภัยที่สุดมีคนมากมายชอบใช้ชีวิตบนเตียงนอนเป็นพื้นที่ที่เขาคิดว่ามันเป็นเซฟโซนของเขาแต่ถ้าคุณกล้าเสี่ยงชีวิตออกมาสู่ท้องทะเลกล้าที่จะท้าทายชีวิตของคุณก็จะพบกับความสุขมากขึ้นคุณจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่บนเตียงนอนหรือออกผจญภัยสู่ท้องทะเลครับมันคือทางเลือกที่เราต้องเลือกเองนี่ก็เป็นนิทานเรื่องสุดท้ายที่ผมเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังกับหนังสือวิธีสู่ความสำเร็จนะครับในเอพิโซดนี้ครับเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเรียบง่ายเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้มีงานวิจัยอะไรมากแต่ผมเชื่อว่ามันเข้าถึงใจในเรื่องของความสำเร็จพอสมควรและถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งครับอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตนั่นคือเหตุผลที่พวกเราสร้าง The Library ขึ้นมาในวันนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ